จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ข้างขวามือครับเสื้อขาวเอาเสียงปรบมือเลยครับท่านที่สองอาจารย์วัฒเกินจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ครับเสื้อจุฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์อะไรครับถ้าเกินครับถ้าเกินครับมาจากเขมรครับหมอกัน The seminar will start now and the first speaker is Mr. Thasnai from Chiang Mai University. The first speaker is Mr. Takerng Pattanopas from Chulalongkorn University. คือรีบจะเคี้ยวมือมากครับจนวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะพูดว่าอะไรแล้วจริงๆอยากจะสรุปความเห็นเกี่ยวกับวิดีโอ3 ท่อนที่หายไปเนี่ยตอนแรกที่เกียวให้รีติดต่อมาก็คือให้มาพูดเกี่ยวกับศิลปะทางการเมืองก็อันนี้เก็บไว้ให้อาจารย์ทัศนัยพูดดีกว่าแต่พอมาดูเรื่องท่อน3 ท่อนที่พูดถึงเรื่อง change เนี่ยมีข้อสรุปอันหนึ่งที่ได้ก็คือว่ามันผมว่าอาร์ตเชื่อที่วันอันนี้ก็พยายามนำเสนอไอเดียของการเปลี่ยนแปลงซึ่งมีวงเล็บว่าการเมืองในภาพมันกว้างกว่าที่เราทั้งในเมืองไทยและในโลกตะวันตกด้วยที่เข้าใจคำว่าการเมืองและ politics ในทัศนะที่มันแบบบ่อยครั้งจะแคบอยู่แถวๆรอบรัฐสภารอบทำเนียบรัฐบาลอะไรก็ว่าไปเป็นทัศนะว่าศิลปะมันทำอะไรได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสังคมในภาพกว้างกว่าอย่างนักศิลปะก็จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่มันเป็นเรื่องอัตลักษณ์ส่วนตัวของแต่ละคนรวมไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงในภาพกว้างที่สุดที่มันเป็น human condition เป็น natural condition เช่นไอซีรีส์ที่ทำในโรงพยาบาลส่วนคนที่2เนี่ยอานาซุยนี่ก็มีลักษณะของการที่เอาองค์ประกอบจากเอาเป็นพื้นถิ่นของแอฟริกามาตีความใหม่แล้วมีเลเยอร์เหมือนขนมชั้นของความหมายที่สามารถอ่านได้หลายระดับส่วนคนสุดท้ายเนี่ยอย่างที่ผู้ช่วยเขาพูดผู้ช่วย2 คนถ้าจำได้มีผู้ช่วยชายหญิง2 คนพูดถึงเราซื้ออ้ายคืออาจารย์อ้ายเขาบอกว่าแบบคือถ้าใครก็ตามคงในเมืองจีนถ้าจะส่งเสียงแล้วอ้ายเว่ยๆส่งเสียงว่าเขาบอกส่งเสียงดังที่สุดนะฮะในบรรดา3 คนนี้คนที่พางานศิลปะเข้าไปสู่ใกล้อย่างที่ผมว่ารัฐสภาทำเนียบรัฐบาลมากที่สุดก็คงเป็นท่านเลยนั่นแหละวิธีการพูดอะไรก็ตามมันส่งเสียงดังจริงๆมันพูด address มันชูประเด็นชัดๆว่ากำลังพูดปัญหาเรื่องอะไรเรื่องมันจะเพาะจับจบด้วยและในขณะเดียวกันไอเวอร์มันก็จะมีลักษณะที่ต่างจาก2 คนแรกตรงที่ว่าสังเกต prolific แล้วก็ versatile มากๆในการใช้สื่อสารพัดในขณะเดียวกันก็ต่างใน2 คนแรกตรงที่ว่ามีลักษณะแบบเราแทบจะนึกออกเลยว่าเขาใช้วิธีการที่แบบแทบจะไม่ลงมือทำเลยใน
ยกเว้นไอ้ที่มันเป็น performance เป็น action ที่เรามือทำเองอยู่ในรูปถ่ายในวิดีโออะไรก็ตามส่วนใหญ่ก็รู้สึกว่าถ้าจะนึกออกเลยไม่ต่างจากได้เมื่อเจ้าปู่โทรศัพท์ก็ได้เพียงแต่ว่าในกรณีของเวิร์ดก็มีสตูดิโอวอลเชียร์อาสาสมัครเข้ามาทำงานให้จำนวนมากไม่ขาดสายนะครับนี่คือประเด็นที่ผมจะrespond จากวิดีโอตรงนี้จำทัดอะไร So I'll do a summary in English. So Takerng will pretty much summarize on the three videos that were shown just before on the three artists. As he was contacted to talk about this video, he was thinking of the idea of art and politics, and then leading on to the topic of change. So first, it's about looking at what politics is. That the artists are actually touching on something that is on a wider context. The changes that are presented are in the wider strokes of politics, not specifically about political agendas of the state and its people, as maybe us as Thai people know. So it's more about exploring different contexts. As in Catherine Opie, she went into changes of personal identity, the human condition as the natural, as in the series that was shown in the hospital. Anatsui went into the locality of of the African culture that have been translated into different layers and meanings that can be perceived by the audience. Ai Weiwei, though, is probably the most prolific and versatile in using his mediums to voice statements, bringing his voice the closest to political grounds as we know it, by raising specific issues in his artworks. มันน่าจะเป็นเรื่องบังเอิญผมหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อตอนแรกเนี่ยคือจะลองใช้สำหรับลองที่จะจดโน้ตว่าจะพูดอะไรแล้วก็เพิ่งมาคิดดูว่าหน้าปกมันเป็นหนังสืออะไรชื่อหนังสือ Guerrilla Warfare on the Amber Coast แล้วก็ทำให้ผมคิดถึงเรื่องอะไรบางอย่างว่าควรจะต้องเปลี่ยนมีประเด็นที่จะพูดในโน้ตนี้ใหม่แล้วก็ต้องเตือนไว้ก่อนว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยคงจะเชื่อถืออะไรไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการพูดที่เต็มไปด้วย bias ที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกที่ไม่เคยวางใจโลกศิลปะเลยแล้วก็มันก็ทำให้ผมรู้สึกลำบากใจเพราะว่าเราจะต้องพูดประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับกิจกรรมในโลกศิลปะน้อยศิลปินทั้ง3 คนนี้ซึ่งผมคงไม่ต้องพูดถึงเนื้อหาสำคัญของศิลปินทั้ง3 คนนี้ว่าทำอะไรเพราะในวิดีโอก็ได้พูดไปแล้วอาจารย์ดีจะได้สรุปสำหรับนี้ให้ฟังอีกครั้งแล้วว่าเขามีความหมายอะไรแต่ประเด็นที่ผมพูดในวันนี้ก็คือหัวข้อของวิดีโอซึ่งตอนแรกผมก็จำแบบสับสนว่ามัน change หรือ chance ซึ่งทั้ง2 ประเด็นมันก็มันจริงๆแล้วมันก็เกี่ยวข้องกันนะว่าตกลงแล้วเนี่ยศิลปะเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสนะที่จะคิดถึงอะไรได้นอกจากตัวศิลปะหรือมันสามารถที่จะเปลี่ยนอะไรได้นั่นคือสิ่งที่อยู่ในวิดีโอนะฮะนี่ก็อย่างที่ผมบอกว่าฉะนั้นเวลาเราจะพูดถึง change หรือ chance เนี่ยจาก bias ที่ผมพกมาเต็มกระเป๋าในวันนี้เนี่ยที่ผมไม่เคยวางใจในโลกศิลปะเนี่ยผมก็มีความสงสัยและมีคำถามอยู่มากว่ามันจะเป็นไปได้แค่ไหนเริ่มต้นนี้ก่อนเราดูจากงานของศิลปินทั้ง3 คน2 คนแรกเนี่ยโอปี้กับAnatsuiเนี่ยถ้าจะพูดแบบสรุปสั้นๆภายใน 3-4 นาทีก็คือทั้ง2 คนนี้ยังมีวิธีการทำงานที่เรียกว่าบทพื้นฐานของ subject object oriented contemplation ก็คือการใช้วัตถุทางศิลปะเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เขาเกิดการไตร่ตรองแล้วก็เปิดโอกาส chance ที่จะคิดถึงเรื่องใดๆได้ในกรณีของ Opie เนี่ยเขาบอกว่างานของเขาเนี่ย
ไอ้ subject ในผลงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุมชนเรื่องฟู้ดอะไรต่างๆเป็นประเด็นรองซึ่งเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆในโครงงานชุดต่างๆแต่ว่าประเด็นที่สำคัญก็คืองานของเขาคนเปลี่ยนทางก็คืองานของเขาพูดถึงเรื่องเวลาแล้วก็ถึงเวลาก็หมายถึงสิ่งที่มันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆไม่มีอะไรที่มันตายตัวแต่อย่างไรก็ตามวิธีการทำงานของเขาที่แบบเข้าพอไปถ่ายรูปออกมาแล้วก็รูปติดบนผนังสตูดิโอแล้วก็2-3 วันแบบอินโรก็คือเข้ามาในสตูดิโอตลอดเวลาแล้วก็มาดูว่าเขาจะคอนเซนเทรตกับงานที่ติดบนผนังนะครับก็คิดถึงเรื่องอะไรได้นะมันอยู่ภายใต้การทำงานเรียกบนหลักการที่ว่าเป็น subject oriented ซึ่งมันค่อนข้างจะเก่าเช่นเดียวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับไอ้ชื่ออะไรนะที่ผู้ช่วยนั่นแหละก็เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าจะมีประเด็นที่เป็นเรียกว่าเป็น post colonial หรือพวกการถามหาสิ่งที่ไอ้ลัทธิอาณานิคมทิ้งเอาไว้ในทวีปแอฟริกาแต่วิธีการทำงานของเขาก็คือการทดลองเอาวัสดุที่เขาใช้เป็นเมตาฟอร์หรือใช้เป็นอุปมาอุปไมยว่ามันได้ทำร้ายหรือว่าทิ้งบาดแผลเอาไว้อะไรไว้ในยุคหลังอาณานิคมวิธีการทำงานเขาคือเข้ามาในสตูดิโอทุกวันแล้วก็เพื่อที่จะคอนเซนเทรตกับไอ้สิ่งที่เขาสร้างขึ้นซึ่งเขาก็ใช้ทีมเยอะนะเราก็เห็นว่าก็มีลูกมือเยอะทีเดียวในสตูดิโอแล้วก็ลองนู่นลองนี่ลองดูว่าในงานศิลปะของเขาเนี่ยมันจะสามารถไปไกลได้แค่ไหนได้แค่ไหนแล้วก็ทั้งสองคนนี้แน่นอนทีเดียวอยู่ในโลกของศิลปะอยู่ในวัฒนธรรมของการแสดงงานอยู่ในอาร์ตอยู่ในเรียกว่าศิลปะเชิงสถาบันแน่โดยเฉพาะถ้ามาอยู่ในโครงงานอาร์ต21อย่างนั้นแล้วก็เข้าไปแสดงในมิวเซียมเหล่านี้เนี่ยมิวเซียมขนาดใหญ่คือทั้งสองคนเนี่ยมีเรียกว่ามีเชี่ยวบินที่ค่อนข้างสูงมากๆในการแสดงงานทั่วโลกเพราะฉะนั้นสองคนนี้เนี่ยอินวอลหรือข้องแวะอยู่ในโลกศิลปะเชิงสถาบันซึ่งเป็นศิลปะเชิงสถาบันที่มันมีแอเรียที่มันค่อนข้างจะกว้างขวางกว่าในอดีตคือโลกศิลปะเชิงสถาบันในยุคโลกาภิวัตน์แน่ๆยังปฏิเสธไม่ได้ส่วนไอ้เว่ยๆก็เช่นเดียวกันถึงแม้วิธีการทำงานเนี่ยจะมีวิธีคิดที่มันเกี่ยวข้องกับการผลิตวัตถุซึ่งเขาค่อนข้างจะมีความยืดหยุ่นใช่ไหมคือใช้หลายอย่างใช้เทคนิคหรือใช้กลเม็ดหลายอย่างที่จะพูดถึงไอ้ประเด็นเรื่องไอ้ข้อจำกัดและของการเป็นประชาชนในประเทศจีนเป็นแรงโดดทีเดียวก็ใช้ประเด็นนี้เนี่ยที่เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างที่ทำให้คนอื่นๆที่ไม่ใช่ประชาชนจีนเนี่ยได้เล็งเห็นถึงแนวคิดเรื่องเสรีภาพแล้วก็ใช้วิธีการหลายอย่างทั้งผลิตและไม่ผลิตวัตถุนะแต่ก็เหมือนกันก็คือโครงงานทั้งหมดก็เกิดขึ้นในโลกศิลปะสำหรับสองคนแรกเนี่ยคือแทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยมันเป็นวิธีการในการทำงานที่ผมพูดในตอนต้นว่ามันเป็นบนพื้นฐานที่เรียกว่าเป็น subject or object oriented contemplation ส่วนไอ้เว่ยเนี่ยคือผมสามารถคืออาจจะเป็นการสรุปที่ค่อนข้างจะช่วยและก็หยาบคายว่ามันก็ยังอยู่ภายใต้เรียกว่าอิทธิพลหรือว่าการทำงานเห็นไหมที่มันมีลัทธิหนึ่งเนี่ย10 กว่าปีที่ผ่านมาที่ค่อนข้างจะมีอิทธิพลมากๆคือลัทธิ relational aesthetic คือสิ่งที่เป็นศาสตร์เชิงสัมพันธภาพก็คือการพยายามที่จะทำให้ผลงานของตัวเองเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องจำนวนที่มากขึ้นเนี่ยมากกว่าในการทำงานแบบที่จะให้ศิลปินเนี่ยเป็นคนบอกถึงเนื้อหาเพราะฉะนั้นแล้วประเด็นเรื่องการนำอะไรชาวบ้านหรือคนที่อยู่ในชุมชนในประเทศจีนเข้ามาในสตูดิโอแล้วพยายามที่จะคอนทริบิวต์บางอย่างคือพยายามจะช่วยเหลือไอ้เว่ยๆบางอย่างมันจึงประเด็นเป็นเรื่องปกตินะแม้กระทั่งในโครงงานที่เขาไปทำในงานอาร์ตแฟร์ใหญ่งานอาร์ตเฟสติวัลใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเด็นที่เรียกว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะต้องใช้การเข้ามา participate หรือการเข้ามีส่วนร่วมของผู้ชมจำนวนมากนะแล้วก็ไอ้วิธีคิดแบบไอ้อาร์ตการทำงานศิลปะแบบ subject object oriented เนี่ยมีข้อวิจารณ์เยอะแยะทีเดียวโดยเฉพาะ
คนที่ทำงานที่เป็นการมีเนื้อหาที่มันค่อนข้างเกี่ยวข้องกับประเด็นทางสังคมประเด็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงหรือประเด็นเรื่องโอกาสอะไรต่างๆนานานะโดยใช้เวทีของโลกศิลปะเนี่ยว่ามันเป็นไปได้แค่ไหนหรือมันเป็นแค่เพียงการบริโภคประเด็นบริโภคกิจกรรมบริโภคนิทรรศการของคนที่อยู่ในโลกศิลปะเองรวมทั้งวิธีคิดแบบ relational aesthetic ซึ่งมันก็น่าจะเป็นอิทธิพลของไอเวยเนี่ยขณะที่อยู่ที่นิวยอร์กหรือว่าโลกศิลปะที่ไอเวยเนี่ยเรียกว่าขึ้นขบวนรถไฟเดียวกับไออาร์ตไอซูเปอร์สตาร์ตัวอื่นๆเนี่ยนะไอ relational aesthetic ก็ถูกวิจารณ์มากๆว่าการพยายามที่จะก้าวข้ามกำแพงของศิลปะเชิงสถาบันโดยการพูดถึงประเด็นที่มันไม่เคยสามารถพูดได้ในโลกศิลปะคือไม่ได้เกี่ยวข้องและเกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องความงานต่อไปเนี่ยเห็นไหมมันเป็นไปได้แค่ไหนเป็นเล็กก็ทำเยอะมากไม่งั้นจะพูดไปเรื่องการIt's an extremely long summary. It's actually its own presentation. Well, just to start off with, during the video, he picked up a book called Guerrilla Warfare, therefore changing entirely the direction of his talk or his summary, which he deems unreliable, and that because his talk will be biased, and it's about the dissolution of art and the art world. So contemplating the idea of change, he raised up the issue of, is it change or chance? Is it really possible to bring change through arts? And then he went into talking about Takerng Opie and Anatsui as being based, or their practices being based on the subject-oriented contemplation of topics and of art, using art to open up chances for change. For example, with Opie, he pointed out the idea of time that changes and its non-static and ever-changing quality, and how Takerng Opie brings work into the studio to contemplate over before they're released to the world. While Anatsui is also relative to Takering's practice, that although there are issues of colonization and local culture of Africa, his practice is based on the experimental approach of metaphorical qualities of the objects and materials that he finds on the local sites. Picking up the idea of contemplation again within the studio, Anatsui has his mass of teams, so has his facilities all set up where they work towards seeing how his art can push the boundary of certain issues in his local setting, and that both Takerng Opie and Anatsui are in the realm of institutional arts and very much exposed to the platform of globalization within the context of art industry. Separate from them, or more different, is Ai Weiwei, who's more flexible in his art production to speak about limits of freedom of Chinese citizens, freedom of expressions, and although he's still confined or not, still working under the realm of relational aesthetic, which have been prevalent in over 10 years, where the surrounding environment and communities are brought in to interact with the making of his work. And talking about the summary itself, as Thasnai will be discussing whether is it about the consumption of issues and the art that talk about them that is being presented here. ต่ออีกนิดนึงยังรออีกนิดนึงนะ ก็เพราะว่าความภาวะพะวงและความไม่เคยวางใจในโลกศิลปะของผมเนี่ยมันก็ทำให้ผมพยายามที่จะหาโมเดลอื่นๆที่จะอธิบายสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกศิลปะในเวลาปัจจุบันแล้วก็เราก็เห็นว่าปรากฏการณ์ที่น่าสนใจ1 ปีที่ผ่านมาคือปรากฏการณ์ออกชูปายนะมันก็จะเห็นว่ามันมีกิจกรรมที่มันเป็นหรือไม่เป็นศิลปะเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่จะพูดถึงอีกต่อไปแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นจริงๆบนพื้นระนาบของเวทีที่ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนที่มันอยู่นอกวงเขตของ
นิทรรศการหรืองานแสดงหรือว่าอาร์ตแฟร์หรือบางคนบางกลุ่มก็ใช้เวทีหรือสเปซที่มันอยู่ในขนบหรือประเพณีของโลกศิลปะไปเลยแต่ว่าเวทีเหล่านั้นเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นแน่นอนที่มันเกิดความซับซ้อนก่อนใช้สเปซที่จะพูดถึงประเด็นที่มัน engage หรือเกี่ยวข้องกับปัญหาทางสังคมที่แท้จริงจากคนหลายกลุ่มจำนวนมากยิ่งขึ้นนั่นคือปรากฏการณ์ที่น่าสนใจเมื่อปีที่แล้วคือปรากฏการณ์ออกชุบายแล้วก็ผนวกกับโครงงานที่น่าสนใจปีที่แล้วที่แมสโมกาใช่ไหมโจคือเป็น social engage art ก็คือโครงงานศิลปะที่มันเกี่ยวข้องกับสังคมนะวิธีการทำงานของเนโตเขาไม่ได้เพียงแค่เชิญศิลปินให้ไปทำงานบนแพลตฟอร์มเดียวกันแพลตฟอร์มหมายความว่าพื้นที่ของ exhibition หรือพื้นที่ของ festival แต่เป็นการพูดถึงความสำคัญที่คนกลุ่มเล็กๆอย่างจำนวนมากทั่วอเมริกาเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาทางสังคมในมิติต่างๆปัญหาอาชญากรรมทางสังคมปัญหาประชาชนกระทบกระทั่งกับตำรวจปัญหาเรื่อง real estate ปัญหาเรื่องการยึดทรัพย์สินส่วนบุคคลโดยธนาคารต่างๆเหล่านั้นน่ะเราก็เห็นว่ามันมีความหลากหลายที่มันก้าวข้ามวงเขตของนิทรรศการหรือวงเขตของ Art Festival กันมากทีเดียวแล้วก็ประกอบกับคำวิจารณ์ที่หนาหูมากยิ่งขึ้นต่อแนวคิดเลยเชื่อว่า aesthetic ก็คือเราจะเห็นว่ามันมีสไตล์มีรูปแบบของการสร้างกิจกรรมศิลปะในเฟสติวัลมากคือเยอะแยะจนประเด็นว่ามันตรงไหนมันเป็นหรือไม่เป็นศิลปะมันแทบจะดูไม่ออกเลยนะครับคือมันมีเยอะแยะไปหมดเลยแต่อย่างไรก็ตามมันเกิดขึ้นในพื้นที่ของเฟสติวัลพื้นที่ของเบียนนาเล่พื้นที่ของไทยนาเล่อะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็มีคนวิจารณ์หนาหูมากยิ่งขึ้นว่าประเด็นมันเป็น subject ที่กลุ่มศิลปินหรือศิลปินแต่ละคนเนี่ยได้นำเสนอในเฟสติวัลเหล่านั้นเนี่ยถึงแม้จะเป็นประเด็นที่พยายามจะวิจารณ์แม้กระทั่งโลกศิลปะเองหรือวิจารณ์สังคมวัฒนธรรมที่มันมีปัญหาที่มันกำลังดำเนินอยู่เนี่ยข้อวิจารณ์เหล่านั้นมันไร้ผลโดยสิ้นเชิงเพราะมันเป็นการคือออเดียนตัวนี้ค่อนข้างมีข้อจำกัดเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะส่งสารข้ามกำแพงของเฟสติวัลหรือข้ามกำแพงของโลกศิลปะได้มันก็มีคนกลุ่มเดิมๆเนี่ยเขียนวิจารณ์กันเองดูกันเองใช่ไหมแล้วก็ให้ระบบคุณค่ากันเองนะซึ่งผมเห็นว่าหลายคนวิจารณ์หนาหูมันเป็นโครงงานศิลปะที่เกี่ยวข้องกับการวิจารณ์ที่ไร้ผลก็คือกลับไปที่ประเด็นแรกว่ามันกลายเป็นว่าไอ้คนในโลกศิลปะเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะบริโภคประเด็นที่ค่อนข้างจะซาดิสมากขึ้นทุกวันคือยิ่งวิจารณ์ยิ่งชอบยิ่งวิจารณ์เนี่ยโลกศิลปะก็ยิ่งเชิญมาแสดงแล้วก็ในที่สุดมันก็กลายเป็นอุตสาหกรรมแห่งการวิจารณ์ในโลกศิลปะซึ่งมันไม่ทำให้เกิดchanceหรือ change อะไรเลยคือหลายคนบอกว่าการเข้าไปแทรกแซงการไปอินทูวีในพื้นที่ของเบียนนาเล่พื้นที่ของเฟสติวัลพื้นที่ของพิพิธภัณฑ์เนี่ยเพื่อที่จะทำให้เกิดโอกาสแล้วก็แคร็กอัพหรือเปิดอะไรบางอย่างเปิดปมปัญหาบางอย่างเพื่อที่จะทำให้เกิดแรงกระเพื่อมออกไปสู่สังคมในวงกว้างแล้วเป็นแรงกระเพื่อมที่ก้าวข้ามกำแพงของโลกศิลปะแล้วหลายคนบอกว่าหลังจาก10 ปีที่ผ่านมา relational aesthetic เนี่ยมันได้วิจารณ์แล้วได้ถอนรากถอนโคนขนบของโลกศิลปะไปเดิมไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่อย่าลืมว่าคำว่าโลกศิลปะมันไม่ได้หมายถึงพื้นที่ในการจัดแสดงเพียงอย่างเดียวมันหมายถึงกลไกในการ manage หรือการจัดการซึ่งหลายอย่างเนี่ยที่ผมพูดในตอนแรกมันถูกแอบสอบมันถูกดูดซับกลับเข้าไปสู่โลกศิลปะและถูกทำให้เป็นอุตสาหกรรมแม้กระทั่งการวิจารณ์ด้วย Starting off the second part was his self-complaining about his always worried and not ever trusting the art world, and then leading on to the critical issue about space usage, about occupation of space for art exhibitions, and how to use space to actually engage with real issues. The idea of occupy that have been quite acted out and also perverse at times in recent
experiences that we've had. For example, the Mass Mocha, where there's socially engaged arts organized by the NATO, inviting artists to work on actual social platforms within American society about actual communities in America dealing with their local issues such as bankruptcy and financial troubles. And then Thasnai went on to touch on the criticisms that are rising about relational aesthetics within the idea of occupying spaces for art. A problem that arises within festivals such as biennales and triennales and fairs about the non-relevance of these actions or these happenings, as they can't really cross the boundary of real social issues, as critical assessments only happen within a small group of people, and it's an occurring thing. ท่อนแรกที่อาจารย์ทัศนัยพูดเนี่ยก็ฉุดให้ผมคิดนะครับคือประโยคท้ายๆก่อนจะจบท่อนแรกเนี่ยอาจารย์พูดถึงอะไรนะการที่ศิลปะมันการเป็นแฟชั่นมันที่มันจะพูดประเด็นที่ไม่เคยพูดได้ในโลกศิลปะซึ่งเป็นประเด็นน่าสนใจคือเหมือนกับว่าโลกศิลปะมองตัวเองสถาปนาตัวเองเหมือนแบบผู้มีอำนาจในการชงเรื่องใหม่ๆพูดกับโลกนี้พออาจารย์พัฒน์พูดอย่างนั้นปั๊บเนี่ยผมก็ฉุกคิดขึ้นมาถึงเรื่องหนึ่งนั่นคืออาจจะไม่เกี่ยวกับอาร์ต21แต่เกี่ยวกับประเด็นนี้วันหนึ่งผมก็ไปสัมมนาที่จิงแคนซันแล้วเขาพูดถึงเรื่องโปรเจกต์หนึ่งซึ่งนิสิตจุฬาคณะศิลปกรรมคนหนึ่งตอนนั้นเขายังไม่จบเขาเริ่มโปรเจกต์ที่ชุมชนถ้าจะเป็นสลามอยู่ตรงนั้นตลาดนางเลยแม่เขาก็เป็นผู้นำชุมชนป้าแดงสิ่งหนึ่งที่ป้าแดงแกมาเล่าให้ฟังว่าการเอาศิลปะเข้าไปอยู่ในชุมชนที่เป็นเหมือนสลามครั้งนั้นเนี่ยแกรู้สึกว่าศิลปะเนี่ยแกใช้คำว่าด่าคนได้แสบที่สุดกรณีที่แกไฟแกต่อสู้อยู่ในครั้งนั้นเนี่ยเป็นเรื่องการต่อสู้กับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นเจ้าของที่แล้วก็คือถ้าจะเรียกว่าสู้กับน้ำมืดนะฮะประเด็นที่จะทานพูดผมก็เลยตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วคือหน้าที่ศิลปะในบริบทนั้นเนี่ยเราทำหน้าที่พูดสิ่งนี้ที่เราไม่สามารถพูดได้ในโลกความเป็นจริงเพราะมันมีอำนาจอะไรไม่รู้เซ็นเซอร์อยู่แต่มันมีกระบวนการวิธีทางศิลปะที่ทำให้เราพูดได้โดยปลอดภัยพอสมควรก็อาจจะเทียบได้กับไอ้เว่ยในระดับหนึ่งก็ได้แต่อาจจะไม่ใช่100%เพราะว่าจะว่าไปแล้วผมก็เคยเจอคนจากจีนแผ่นดินใหญ่ผมก็ลองถามเนี่ยคนจีนแผ่นดินใหญ่รู้สึกอย่างไรกับไอ้เว่ยเขาตอบทันทีบอกว่าตอบแบบรำคาญเลยคือว่าประมาณว่าแม่งพูดเรื่องที่แบบทำเสียงโฉงฉางเกินเหตุแล้วจริงๆแล้วก็เป็นวิถีชีวิตของคนจีนก็ต้องยอมรับสภาพแล้วก็ดำเนินต่อไปภายใต้ระเบียบสังคมกฎเกณฑ์อย่างนั้นซึ่งใช่ว่าผมจะเห็นด้วยกับคนนั้นนะตัวผมเองหงุดหงิดกับกระบวนการทางศิลปะโดยต้องเอาคำผลงานทางศิลปะใน20 ปีที่ผ่านมาหลายชิ้นจำนวนเยอะมากเหมือนกันบ่อยครั้งผมรู้สึกว่าศิลปะทำหน้าที่คุยกันเองเป็นภาษาของตัวเองที่แบบเห็นด้วยอย่างยิ่งตรงนี้บอกว่ามันส่งสารข้ามกำแพงไม่ได้แล้วผมก็เชื่อว่ามันเป็นปัญหาเรื่องภาษาเลยตอนนี้ภาษาศิลปะคือว่าศิลปะร่วมสมัยนั้นที่ผมหลายคนก็พยายามเหยียดศิลปะลักษณะที่มันมีมิติของคราฟต์ซึ่งจะว่าไปแล้วนะต่อให้เราเหยียดขนาดไหนนะ
ไปถามคนข้างนอกเนี่ย